เดี๋ยวคลิปนี้เราดูการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเริ่มจากนวนครครับเป็นสัญญาที่4-3ไปเรื่อยๆเที่ยวขึ้นแต่คลิปนี้ดูถึงแค่สถานีอยุธยาก่อนนะจากที่ต้นสัญญาที่4-3กันเลยครับจะเห็นว่ามีการก่อสร้างต่อเนื่องเลยมีการเอาฟุตติ้งเอานั่งร้านมาประกอบเพื่อจะเตรียมหล่อต่อหม้อส่วนที่เหลือต่อจากเดือนที่แล้วที่เรามาดูแต่จริงๆเรามาดูตั้งแต่วันที่18แล้วนะแต่ว่ามุ่งหน้าไปทางสถานีดอนเมืองแต่วันนี้เราจะมุ่งหน้าไปอยุธยาเปรียบเทียบกับปลายเดือนมิถุนายนที่เรามาดูละกันเนาะแต่ในช่วงของสถานีเชียงรากน้อยเราเดินมาถึงจุดนี้ครับเมื่อวันที่18กรกฎาคมที่ผ่านมาจะมีการก่อสร้างต่อเนื่องนะครับข้างหน้าเรานี่จะเป็นชานชาลาที่ทำส่วนต่อขยายยื่นออกมากลางเดือนกรกฎาคมยังไม่ได้ทำโครงเหล็กอันนี้ก็น่าจะปูเพลทเรียบร้อยแล้วล่ะที่บริเวณสถานีเชียงรากน้อยเส้นทางหลักก็จะอยู่ข้างหน้าเราแล้วก็ผ่านไปหลังสถานีปัจจุบันส่วนเส้นทางเข้าออกศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยก็จะเริ่มลดระดับลงแล้วก็ตีโค้งไปทางศูนย์ซ่อมที่อยู่ฝั่งนี้ครับอันนี้ขบวน14ครับมาจากเชียงใหม่วันนี้มาสายนี่ครับจากเชียงรากน้อยก็จะข้ามรางเราไปทางศูนย์ซ่อมบำรุงเมื่อกี้ส่วนฝั่งนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะปกติจะหันกล้องไปถ่ายแต่ทางฝั่งศูนย์ซ่อมบำรุงก็ดูสักหน่อยครับข้างหน้าเราก็จะเป็นโรงหล่อเซกเมนต์แห่งที่1ของสัญญาที่4-3เซกเมนต์ปกติน่าจะหล่อไว้รอเต็มแล้วที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าเราก็จะเป็นเซกเมนต์รางเดี่ยวเนี่ยครับวางไม่พอแล้วก็เลยมาวางข้างๆเนี่ยรางเดี่ยวจะเป็นแบบนี้เตรียมไว้รอแล้วอันนี้จะเป็นทางวิ่งลงระดับดินกลุ่มแคนจะเป็นผู้สร้างให้ต่อจากนั้นก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยพื้นที่กว้างมากครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่ลงเสาเข็มปูเต็มพื้นที่เลยถ้าที่ดูเนี่ยจะยาวประมาณเกือบ2กิโลเลยจากสถานีเชียงรากน้อยไปจนถึงเกือบถึงถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข9กว้างมากแล้วก็ช่วงนี้อาคารศูนย์ซ่อมนะครับจะเห็นเครนบริการที่จะยกแล้วดูไม่ค่อยชัดวันนี้ถ่ายช่วงเช้าด้วยครับประมาณ6:30 นได้ครับผ่านศูนย์ซ่อมเชียงรากน้อยสัญญาที่4-4ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยผู้รับจ้างก็จะเป็นบมจ.อิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์มาถึงตอนนี้ต้นเดือนสิงหาคมก่อสร้างแล้วเสร็จ 44.60% ครับต
ตัดมาทางนี้เป็นทางวิ่งปกติก่อนที่จะข้ามถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9ทิ้งช่วงไว้นานอยู่สำหรับชุดวางทางวิ่งชุดนี้น่าจะรอทีมให้มันเรียบร้อยครับถ้าวางก็ไม่นานแป๊บเดียวแต่เดือนที่แล้วปลายเดือนมิถุนามาต้นเดือนสิงหาเนี่ยยังอยู่ที่เดิมตัวนี้นะยังไม่มีการวางเซกเมนต์เพิ่มไม่มีการวางสแปนลงเพิ่มแต่ก็ได้เวลาครับสักพักแหละจากนั้นก็ข้างบนจะมีการประกอบแบรีเออร์เป็นแบรีเออร์สำเร็จแล้วก็เข้าไปประกอบอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งตามขั้นตอนเมื่อเดือนที่แล้วปลายเดือนที่แล้วเนี่ยจะเห็นกองอยู่บนพื้นเต็มเลยตอนนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วข้ามคลองพุทราครับมีทางเซอร์วิสบริการผมโชคดีมากเมื่อหลายเดือนก่อนเห็นเจ้าถิ่นเดินข้าม หลายฝูงหนึ่งหลายตัวอยู่ จะต้องนั่งขบวน2 3 4เท่านั้นนะถึงจะเห็นเพราะเขาได้เวลาที่เขาจะไปพักผ่อนช่วงเที่ยงประมาณบ่ายเดินข้ามทางเซอร์วิสจากนั้นก็เข้าสู่สถานีคลองพุทราครับดูน้องๆรอขบวนรถ339เพื่อจะไปเรียนหนังสือที่อยุธยาครับขบวน339เป็นขบวนท้องถิ่นมาถึงที่รังสิตที่ผมนั่งมาก็6:03 นาทีตรงเวลาครับเพื่อจะส่งน้องๆไปโรงเรียนไปถึงภาชีก็จะจอดอยู่ประมาณ10 นาทีเพื่อเซตเวลาก่อนที่จะไปถึงแก่งคอยนะครับทางวิ่งปกติก็เรียบร้อยหมดแล้วเหลือเก็บรายละเอียดช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทำแบรีเออร์ข้างทางวิ่งจุดนี้น่าจะต่ำที่สุดเท่าที่สังเกตดูนะก็แสดงว่ารางที่เราวิ่งเนี่ยมันอยู่บนเนินหรือเปล่าไม่รู้นะจะต่ำแล้วก็ค่อยจะเชิดระดับยกระดับขึ้นอีกทีหนึ่งเพื่อจะข้ามเส้นรางที่เรานั่งอยู่เนี่ยไปทางขวามือตรงหลังนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับเริ่มยกระดับขึ้นมาเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะวางได้เร็วครับอยู่ใกล้โรงหล่อทั้ง2โรงเลยรถบรรทุกเซกเมนต์วิ่งมาแล้วก็วางได้เยอะแล้วล่ะอันนี้แล้วก็พอมาถึงตม.ชุดสุดท้ายก็ต้องหยุดรอตม.กลุ่มนี้รอกันไปบริเวณนี้ก็จะเป็นเสาสี่เหลี่ยมรับคานทางวิ่งส่วนจะแบบไหนเราก็รอดูครับเพราะกว้างอยู่ตรงนี้บริเวณเกือบ50 เมตรนะมันก็จะข้ามรางหมดข้ามมาทางฝั่งนี้แล้วครับหลังนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินก็ก่อสร้างต่อหม้อชุดที่เหลือให้ครบไปเรื่อยๆครับฝั่งนี้ตะวันอาจจะแยงตาหน่อยนะเตรียมตัวจะข้ามถนนอุดมสรยุทธหรือถนนหมายเลข308เพื่อจะข้ามรางเราแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปอำเภอบางปะอินเป็นคานยื่นแบบสมดุลครับ
ฝั่งนี้ก็โครงหล่อเรียบร้อยขบวนรถเร็ว134ครับมาจากคำสวัสดิ์เวียงจันทร์ไม่แน่ใจว่าจะประกอบชุดวางทางวิ่งเพิ่มไหมนะเพื่อจะหันหน้ากลับไปทางยังลากน้อยจากจุดนี้แหละครับแต่จุดที่จะวางไปต่อเริ่มจากจุดข้างหน้าเราเนี่ยเริ่มวางเซกเมนต์ไปต่อแล้วก็มาถึงต้นเดือนสิงหาเนี่ยวางสแปนไปถึงสถานีบางปะอินเรียบร้อยเร็วครับต่อเนื่องเลยแหละครับวางมาถึงบริเวณสถานีบางปะอินแล้วเดือนที่แล้วยังไม่ถึงนะปลายเดือนมิถุนาที่เรามาถ่ายเช่นเดิมน้องๆนักศึกษานักเรียนไปเรียนกันที่อยุธยาช่วงเช้าบรรยากาศดีครับวันนี้ฝนไม่มีเลยพอฝนไม่มีก็ร้อน มาช่วงเช้านี่จะถ่ายทำได้สะดวกเพราะว่างทั้งสองหน้าต่างเลยผมก็โผล่ซ้ายทีขวาทีปลาครับปีที่แล้วบูรณะปีนี้ก็สวยงามการประกอบทางเดินเซอร์วิสใต้ทางวิ่งก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะได้กี่ต้นไม่ทราบครับ แต่เดือนที่แล้วถึงตรงบริเวณเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่แหละที่จำได้นะดังนั้นก็ประกอบไปเรื่อยๆเร็วครับบริเวณนี้จะอยู่หลังนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอยุธยาเดี๋ยวสักพักชุดวางสแปนก็จะมาถึงไม่นานครับจะเห็นเรียงกันอยู่แป๊บเดียวแหละ
ข้ามคลองโพมาแล้วก็เตรียมที่จะข้ามมาทางฝั่งนี้ครับเบี่ยงซ้ายมา น่าจะลงเข็มหมดเรียบร้อยแล้วล่ะน่าจะลงเสาเข็มหมดเรียบร้อยแล้ว รอที่จะเปิดหลุม เพื่อจะหล่อฐานรากต่อไปนั่นครับเห็นแล้วครับแล้วก็ต่อจากนี้ก็เปิดหลุมหล่อฐานรากต่อจนถึงสถานีบ้านโพส่วนของสถานีบ้านโพเริ่มขุดเจาะหล่อเสาเข็มเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาน่าจะได้เยอะแล้วล่ะนะครับสถานีก็ยังไม่เห็นว่าจะรื้อออกแต่จุดที่ลงเสาเข็มเนี่ยเขาก็ลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับจุดนี้ก็เดือนที่แล้วยังไม่เห็นนะที่หล่อฐานรากขึ้นก็แสดงว่าลงเสาเข็มไว้เรียบร้อยหมดแล้วจุดนี้ก็หล่อต่อหม้อขึ้นต้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยถ้าหล่อครบก็จุดวางทางวิ่งจุดนี้ก็จะเริ่มวางต่อครับมารอตั้งแต่เดือนที่แล้วล่ะจากนี้ไปหาจุดสิ้นสุดสัญญาก็จะเป็นงานเก็บรายละเอียดของแบรีเออร์ไปเรื่อยๆครับขบวนรถไฟชานเมือง342ครับมาจากแก่งคอยไปหัวลำโพงถึงหัวลำโพงก็8:30พอดีจากแก่งคอยตี 5:30อันนี้ก็จะข้ามถนนหมายเลข356เป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างถนนสายเอเชียหมายเลข32กับถนนหมายเลข347ครับเดี๋ยวก็ไปบรรจบกันอีกทีนึงข้างบนก็เห็นเก็บรายละเอียดเรื่อยๆนะช่วงนี้มันช่วงเช้าๆยังไม่7:00แต่ขากลับอ่ะผมกลับจากปากช่องอ่ะเห็นทำกันอยู่แต่ไม่รู้ทำอะไรครับ อยู่ข้างบนเก็บรายละเอียดกันแหละแต่ไม่รู้ในส่วนของอะไรแล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของสัญญาที่4-3 นวนครบ้านโพระยะทาง23กิโลเมตรบจ.กลุ่มแคนนี่ครับต่อไปก็จะเริ่มสัญญาที่4-5กันต่อหลายเดือนก่อนเห็นส่องกล้องกันแล้วล่ะเส้นทางก็จะข้ามถนนอยุธยาไปก่อนส่วนจะเบี่ยงข้ามไปทางขวาตอนไหนเนี่ยเราก็มาดูอีกทีนึงนะผมก็ไม่มีข้อมูลช่วงนี้ครับเราถ่ายไว้เราดูกันไว้ก่อนถ่ายไว้ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้มีความเป็นไปได้สูงครับที่ทางวิ่งจะอยู่ฝั่งนี้เพราะพื้นที่เป็นบริเวณกว้างโค้งนี้เป็นโค้งสวยงามก่อนถึงสถานีอยุธยาฝั่งซ้าย
หน้าเราก็จะเป็นสะพานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือถนนโรจนะครับ เข้าไปในตัวอยุธยาฝั่งนี้พื้นที่กว้างครับ แล้วก็อาคารสถานีจะอยู่ฝั่งขวามือจุดที่ทางวิ่งจะวิ่งเข้าออกก็ต้องอยู่ฝั่งนี้แหละ ข้ามคลองเข้าเมาแล้วก็ถึงบริเวณสถานีอยุธยาเดี๋ยวคลิปนี้ถึงแค่สถานีอยุธยานะคลิปหน้าเราค่อยไปต่อจากอยุธยาไปถึงสระบุรีเลยเป็นของสัญญาที่4-6แล้วทีนี้4-5ดูเส้นทางไว้คร่าวๆจากอยุธยาไป4-6ก็จะเริ่มจากที่หยุดรถไฟบ้านนนกลางเลยมาพระจันทร์มาหน่อยแต่ในสัญญาก็จะเขียนว่าพระแก้วสระบุรีนี่ครับน้องๆนักเรียนนักศึกษามาถึงอยุธยาก็เกือบ7 โมง6:40เดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้าครับทริปนี้ไปถึงปากช่องมีการก่อสร้างกันต่ออยู่ในบางจุดโดยเฉพาะสัญญาที่3-1เนี่ยโอ้โหเผลอไม่ได้เลย